บทที่ 8 เสียงวังเวงพวกเขาใช้คลื่นความถี่ตัดถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเธอได้ยินเสียงประหลาดที่ฟังแล้วรู้สึกวังเวงบางคนอาจจะบอกว่าคล้ายกับเสียงแตรหรือทรัมเป็ตขอให้เธอรู้ไว้เลยว่าพิกัดนั้นกำลังถูกตัดและในอนาคตจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนเขาอธิบายใช่ที่เขาเรียกว่าฮัมหรือสเตนซาวที่ผมเคยเห็นในคลิปวิดีโอไหมครับผมเสริมนั่นแหละบางคนตีความว่ามันคือลางร้ายหรือสัญญาณบอกเหตุซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องตามที่เขารู้สึกเพราะขณะที่เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคกำลังปฏิบัติการอยู่นั้นเขาก็ได้ปลดปล่อยกระแสความคิดหรือภาษาจิตออกไปเตือนผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นว่าให้ออกจากพื้นที่นี้ไปเสียซึ่งก็จะมีแต่คนที่มีจิตละเอียดเท่านั้นที่รับรู้กระแสความคิดนั้นได้กลุ่มเจ้าหน้าที่ทางเทคนิคที่ปฏิบัติการเหล่านี้มีสถานที่พำนักอาศัยอยู่ใต้ดินซึ่งก็มีอยู่หลายแห่งทั่วโลกแต่ตำแหน่งที่เปรียบเสมือนเป็นกองบัญชาการกลางคล้ายกับที่นี่จะอยู่ที่บริเวณขั้วโลกเหนือลึกลงไปใต้ชั้นน้ำแข็งเกือบ10 กิโลเมตรแต่มีปากทางเข้าห่างจากพื้นผิวไม่ถึง2 กิโลเมตรลักษณะทางกายภาพเมื่อเข้าไปข้างในจะเป็นเสมือนโลกอีกใบหนึ่งที่มีทุกอย่างมีพื้นดินมีน้ำมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีสัตว์ป่าและที่สำคัญคือมีดวงอาทิตย์มีผู้คนอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นมากมายเหมือนกับที่นี่พวกเธอบางคนเคยได้ไปเยือนสถานที่เหล่านั้นมาแล้วทางจิตเมื่อกลับออกมาเขาก็มักเข้าใจว่าโลกของเธอนั้นกลวงเพราะสิ่งที่เขาเห็นมันทำให้เขาคิดเช่นนั้นคือมันเป็นพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลซึ่งมันก็ใหญ่จริงๆอย่างที่ฉันเคยบอกเธอไปแล้วว่ามันใหญ่พอๆกับจังหวัดหนึ่งของเธอเลยแต่เมื่อเทียบกับขนาดที่แท้จริงของโลกแล้วมันก็ยังเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นเขาอธิบายที่นั่นมีรูปธรรมมนุษย์และคล้ายมนุษย์อาศัยอยู่มากมายแต่มีผู้ที่เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าหรือผู้ปกครองในส่วนงานใต้ดินนี้เพียงคนเดียวชื่อของเขาออกเสียงว่าชีวาแอตลาซาหลายคนรู้จักเขาดีในนามว่าชีวาหรือซีวาหรือแอตลาสผู้คนมักจะขนานนามเขาว่าเป็นเจ้าแห่งพื้นพิภพเจ้าผู้พิทักษ์โลกหรือเป็นสัญลักษณ์แห่งการทำลายล้างเพราะเขาคือผู้กำหนดให้เกิดแผ่นดินไหวและทำให้ภูเขาไฟระเบิดเขาทำหน้าที่ดูแลงานส่วนนี้มานานมากแล้วในช่วงต้นของยุคก่อนประวัติศาสตร์มีคนเอาชื่อของเขาไปตั้งเป็นชื่อทวีปและกลายเป็นมหาสมุทรในเวลาต่อมานั่นก็คือทวีปแอตแลนติสและมหาสมุทรแอตแลนติกหน้าที่หลักของเขาคือดูแลแกนหมุนของโลกให้คงที่สม่ำเสมอไม่ให้มันผิดเพี้ยนแม้สักองศาเดียวยกเว้นจะมีแผนการทำให้มันเปลี่ยนหากเรามีโอกาสเข้าไปในที่พำนักของเขาเราจะเห็นเสาศิลาขนาดมหึมาอยู่แท่งหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลางห้องโถงใหญ่แท่งศิลานี้ถูกแบ่งออกเป็น3 ส่วนฐานเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมช่วงกลางเป็นรูปทรง8 เหลี่ยมและช่วงปลายเป็นทรงกลมหรือทรงกระบอกมนุษย์ที่เคยท่องเที่ยวด้วยจิตและมีโอกาสได้เห็นสิ่งนี้แต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรจึงตีความไปต่างๆนานาบนพื้นฐานความเชื่อของตัวเองเช่นเป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศชายบ้างเป็นสัญลักษณ์ของผู้ให้กำเนิดสรรพสิ่งบ้างแต่แท้ที่จริงแล้วเสาศิลาอันนี้คือเครื่องมือตรวจวัดอัตราการหมุนของโลก
ที่จริงรอบๆเสาศิลาอันนี้ยังมีเครื่องมือการวัดค่าต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันประกอบอีกหลายชิ้นเช่นเครื่องมือการวัดอัตราการหมุนของโลกองศาการเอียงวันเวลาที่ทำให้เกิดฤดูกาลต่างๆและอื่นๆอีกมากมายจุดนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นแกนกลางของระบบโลกเป็นเหมือนศูนย์สังเกตการณ์ของโลกบางคนจึงเปรียบภารกิจนี้ของเขาว่าเป็นผู้ที่แบกโลกใบนี้ไว้ทั้งใบภารกิจของเขาดูเหมือนของพระศิวะในตำนานเทพฮินดูและเทพแอตลาสในตำนานเทพกรีกเลยนะครับดูเหมือนเขาจะเป็นสองคนในร่างเดียวนะผมตั้งข้อสังเกตเปล่าเลยเขาคือคนคนเดียวแต่คนที่เคยสัมผัสกับเขาต่างหากที่เรียกชื่อเขาต่างกันโดยเฉพาะเรื่องความรับผิดชอบและคุณสมบัติของเขาบางคนอาจจะเห็นหรือรู้จักเขาในบทบาทของการทำลายบางคนอาจจะรับรู้ในบทบาทของผู้พิทักษ์ผสมกับความเชื่อที่เป็นพื้นฐานทำให้ภาพของเขาคนนี้จึงออกมาต่างกันในแต่ละเชื้อชาติและวัฒนธรรมแล้วตำนานต่างๆที่เป็นเรื่องเล่าของท่านจีวาแอตลาซานี้หรอครับมีเรื่องราวแบบที่ตำนานนั้นบอกหรือเปล่าครับผมถามฉันขอให้เธอเข้าใจหลักการมองความรู้ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ไว้ว่าเรื่องที่เธอรู้ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรจะมีส่วนที่เป็นทั้งความจริงและความเท็จผสมกันอยู่เสมอมิเว้นแม้กระทั่งในคัมภีร์ทางศาสนาส่วนใหญ่จะมีความจริงหลงเหลือไม่เกิน 20% เขาพูด 20% เองหรือครับผมถามย้ำใช่แต่สำหรับเรื่องราวที่เป็นตำนานหรือเรื่องเล่าที่เป็นแนวอภินิหารความมหัศจรรย์จะเหลือความจริงเพียงแค่ 1% เท่านั้นเหตุเพราะว่าเรื่องราวเหล่านั้นถูกสร้างขึ้นจากวัตถุประสงค์อื่นเช่นสร้างขึ้นเพื่อให้เกิดความยำเกรงทำให้ดูศักดิ์สิทธิ์ดูน่าเคารพเลื่อมใสทำให้ดูตื่นเต้นหรือพูดอีกแบบว่าทำให้เกิดความกลัวเพื่อให้เรามองเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่สูงส่งเกินความสามารถที่มนุษย์จะรับรู้ได้ซึ่งยังผลให้ผู้ที่สามารถเข้าถึงหรือนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นกลายเป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้าหรือเป็นคนพิเศษไปโดยปริยายเขาตอบโหเหลือแค่ 1% เองหรือครับผมอุทานกึ่งถามใช่มีผู้คนมากมายในอดีตที่ฝึกจิตจนสามารถล่วงรู้ข้อมูลจากจักรวาลได้อย่างไร้ขีดจำกัดแต่เมื่อเขาทำได้เขาก็รู้สึกว่าตนเองเก่งพิเศษเหนือกว่าใครซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดเป็นความหยิ่งพยองหรือมีตัวตนชนิดที่ยากจะมองเห็นและจัดการหลังจากนั้นกระแสความคิดของเขาก็จะคับแคบลงทันทีจากที่เคยกระจายออกไปแบบไม่สิ้นสุดก็กลายเป็นจำกัดอาณาเขตอยู่แค่กับตนเองเพราะความมีอัตตาและวินาทีนั้นเองความจริงที่จริงแท้ก็ถูกปิดลงการรับรู้ความจริงของเขาก็จะไม่ใช่ความจริงอีกต่อไปความจริงจึงถูกแต่งแต้มด้วยมโนคติของตนเองด้วยอัตตาของตนเองและนี่คือสาเหตุว่าทำไมความจริงถึงเหลือเพียงแค่ 1% เข้าใจเรื่องที่ฉันพูดไหมเขาทิ้งท้ายด้วยการถามย้ำพอเข้าใจครับท่านครับผมสงสัยเกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์ที่อยู่ภายในนี้ว่ามันประกอบจากอะไรและหลักการทำงานของมันเป็นอย่างไรแต่ยังไม่มีจังหวะได้ถามท่านช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับผมถาม
ถ้าจะให้อธิบายหลักการทำงานของมันคงจะละเอียดและยากเกินไปสำหรับเธอแต่ถ้าให้อธิบายคร่าวๆก็พอได้สิ่งนี้ที่จริงไม่มีส่วนใดเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเธอเลยเพราะสารประกอบของมันนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่สิ่งที่ได้มากลับเหมือนกันนั่นคือแสงสว่างและความร้อนโดยเฉพาะรังสีที่เป็นประโยชน์กับพืชและสัตว์ถ้าจะบอกว่าสิ่งนี้คือเครื่องกำเนิดพลังงานให้กับเราก็ได้เพราะมันสามารถทำให้พืชเจริญเติบโตทำให้เกิดวัฏจักรต่างๆเช่นการระเหยของน้ำและสารละลายอื่นๆและที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้เกิดวัฏจักรของนาฬิกาชีวิตเป็นอย่างไรครับนาฬิกาชีวิตผมถามทันทีมันคือกลไกการทำงานอัตโนมัติภายในที่ทั้งคนสัตว์และพืชจะต้องอาศัยการกำหนดเวลาชีวิตจากดวงอาทิตย์หรือถ้าจะให้อธิบายอย่างละเอียดก็คือกลไกการทำงานภายในของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะทำงานสอดคล้องกับแสงอาทิตย์เช่นพืชจะมีปฏิกิริยาโดยตรงกับแสงหรือการสังเคราะห์แสงทำให้เกิดปฏิกิริยาคายก๊าซออกซิเจนออกมาในเวลากลางวันและปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในเวลากลางคืนรวมไปถึงกลไกการทำงานของอวัยวะภายในของสัตว์และมนุษย์ที่จะต้องทำงานเป็นเวลาเช่นตับม้ามทำงานเวลาไหนทุกๆช่วงเวลาล้วนมีผลและถูกกำหนดเวลาจากดวงอาทิตย์ไม่เช่นนั้นการทำงานของอวัยวะต่างๆจะสับสนและแปรปรวนจนไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เขาตอบนึกออกแล้วเคยมีใครบางคนบอกเรื่องนี้แล้วครับผมตอบเหตุที่เราต้องมีดวงอาทิตย์เพราะนาฬิกาชีวิตของเหล่ารูปธรรมที่มาทำงานบนโลกใบนี้ไม่เท่ากันเราจึงกำหนดให้มีสถานที่ที่มีความเหมาะสมสำหรับพวกเขาซึ่งพวกเขาก็จะเลือกสถานที่พำนักตามนาฬิกาของเขา